ร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันนี่ปิดทางนะครับผมใหญ่รถนะครับเตรียมใหญ่รถนะครับผมเทรลเลอร์ก็พร้อมแล้วนะครับเตรียมเดินทางต่อครับผมไปงานต่อไปห้องนะครับงานปรับที่นาทมที่คือเก่าแหละพี่น้องยุบแปลงนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่สีใหญ่รถออกนะครับปิดทางเขาออกนี่ป้องสุดท้ายแล้วนะครับก่อนสีใหญ่รถออก